สวัสดีครับมาช่วงดีๆมาแล้วครับรายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามมาช่วงดีๆครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนต้นที่เป็นแผลเชื้อรานะครับว่ามีอาการอย่างไรครับผมได้เดินสำรวจนะครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้จะมีอาการอย่างไรบ้างปรากฏว่าพบอาการที่ไม่ค่อยจะดีนักครับอาการที่ไม่จะดีนักเพราะว่าเป็นใบร่วงนะครับใบร่วงเยอะมากนะครับแล้วปรากฏว่าใบก็จะมีลักษณะเป็นดำๆนะครับที่ขอบหรือปลายใบนะครับอาการอย่างนี้มีปัญหาแน่นอนครับนะครับอาการน่าเป็นห่วงเลยครับแบบนี้แล้วก็พบว่ามีบางกิ่งนะครับบางกิ่งปลายยอดแห้งนะครับปลายยอดดำดำแล้วก็ใบร่วงที่ปลายยอดนะครับเห็นไหมครับอาการไม่ดีเลยน่าจะมีผลกระทบจากเชื้อราหรือเปล่ามันขึ้นมาข้างบนเลยเหรอนะครับอาการอย่างนี้เชื้อราแน่นอนผู้รู้กูรูทุเรียนแนะนำด้วยครับผมต้นกำลังงามไม่อยากจะสูญเสียครับแก้ไขอย่างไรครับดูครับใบเป็นด่างดำช้ำไม่สมบูรณ์นะครับจากต้นที่สมบูรณ์นะครับจะว่าเป็นเพราะว่าเชื้อราขึ้นข้างบนเหรอหรือว่าเราคว้านบาดแผลของทุเรียนอาจจะทำให้สะเทือนหรือช้ำไปถึงด้านบนเพราะว่าอาจจะลำเลียงอาหารขึ้นไปข้างบนไม่ดีก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่อาจจะมีผลกระทบนะมีอยู่3 ยอดนะ3 ยอดของปลายกิ่งทุเรียนที่ว่าแห้งนะครับเราจะต้องตัดทิ้งเลยกลัวลามนะครับถ้าเป็นเชื้อราแล้วมันอาจจะลามมาที่โคนกิ่งหรือกิ่งอื่นได้อาการน่าเป็นห่วงมากเลยครับเนี่ยครับสีเริ่มไม่ดีแล้วครับสีเริ่มไม่ดีจากสดใสนะครับต้นนี้เป็นต้นที่สดใสนะครับต้นที่สดใสมากแตกยอดดีอาการนี้เป็นตั้งแต่เป็นหลังจากที่กรีดบาดแผลนะครับก่อนหน้านี้ไม่เป็นครับเป็นหลังจากกรีดบาดแผลก็มีอาการเลยครับผู้รู้กูรูด้านทุเรียนมีความคิดเห็นเช่นไรครับแนะนำด้วยครับผมรักษาอย่างไรดูแลอย่างไรต่อไปครับส่วนบาดแผลที่ว่าเป็นเชื้อราก็
ไม่เยิ้มแล้วครับ อยู่ในสภาพปกติครับครับผมรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมและช่วยชี้แนะด้วยครับผมแก้ไขเช่นไรครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม